This is the angel cat. We call her Angel, but we don't know her real name. Boy, I hear you. I see boy approaching this angel cat. Boy, I think boys try to block her from going home. You see the twitchy tails?ตัวนี้ได้ตัวเดียวดิเออ She's slowly going home. And boy is not happy. คือประกาศไว้มันเนาะแม่งดามันออกมาว่ามันกะว่าแบบสุดยอดเลยนะสุดยอดทุกท่านเลยคุณยอดมันใจมันเด้อมันรู้จักตับไตพวกนี้เลยนะมันจะรอตั้งนานเลยแหละทุกท่านเลยวันนี้ท่าแม่งมันแม่งด่าบ่อวยเขาไปหาอีนี่แล้วก็บ่ไปตามเกมมันนะทุกท่านท่าบักแม่งด่าบ่ไปตามเกมนี่คือว่ามุ้ยไผเขาไปเบิ่งมุ้ยไผเขาไปเบิ่งแต่ก็มันออกมันก็ว่า She does what she wants to do, boy. You can't stop it. หลายส่องออกมาปะทะกันหลายส่องออกมาด่ากันที่นี่เนี่ยทำ